So won't you come closer? You know it's alright. Won't you? สวัสดีครับทุกคนวันนี้แซมมาทำช่องใหม่ช่องใน YouTube นี่แหละช่องนี้เหรอช่องนี้เป็นการเล่าเรื่องหลายๆเรื่องแต่ส่วนมากจะเป็นการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตการมีไลฟ์สไตล์แบบที่ชอบท่องเที่ยวเป็นหลักอยากมาเล่าประสบการณ์มากกว่าอยากมาทำอีกแบบหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาเปิดมุมมองใหม่ๆการท่องเที่ยวการใช้ไลฟ์สไตล์การมานั่งคุยกันแบบเนี้ยใน YouTube มานั่งคุยเรื่องหลายๆอย่างหลายๆประสบการณ์ในชีวิตที่เกิดกับการท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นก็คือความทรงจำของปีที่แล้วแต่ก่อนจะเล่าปีที่แล้วเรามาเล่าเรื่องปีนี้ดีกว่าปีนี้เป็นปีที่แปลกใหม่เรื่องที่หนักที่สุดก็คือเรื่องโควิดนั่นแหละทุกคนหวังว่าทุกคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิตแบบใหม่หรือว่าที่คนไทยเรียก new normal หรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเกิดขึ้นก็เลยอยากมานั่งคุยกันเรื่องความทรงจำดีๆบ้างความทรงจำที่ดีที่สุดของแซมก็คือการได้ท่องเที่ยวได้เปิดโลกกว้างใหม่ๆได้ไปที่เราไม่เคยไปคนเดียวด้วยปีที่แล้วประมาณเดือนมีนา Flashback เป็นครั้งแรกในหลายปีเลยแหละที่เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศย้อนไปก่อนเมื่อประมาณตุลา2018เดือนประมาณเดือนตุลาก็คิดว่าเราก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วเนาะทำงานเราก็ทำงานประจำมาหลายปีแล้วเราต้องไปเที่ยวบ้างแล้วแหละก็เลยคิดว่าได้เวลาไปเที่ยวได้เวลาหาประสบการณ์ใหม่ๆนอกจากการทำงานก็ทำอยู่เหมือนเดิมแต่เราก็ต้องมีหยุดพักบ้างเนาะอยากไปญี่ปุ่นมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างประมาณปลายปีมั้งปลายปีนั้นแล้วก็เลยซื้อตั๋วอะไรเงี้ยจัดแจงเรียบร้อยพอมาถึงตอนไปจริงๆก็คือเดือนมีนาคศ2019ก็คือปีที่แล้วมันมีเรื่องก่อนที่จะไปก่อนจะไปเลยแหละก่อนจะขึ้นเครื่องเลยแหละมันมีก็เลยจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์แบบนี้หลายๆคนก็อาจจะเจอแต่ประมาณ 2-3 วันก่อนจะไปเราเคยบอกเพื่อนไว้ว่าประสบการณ์เนี้ยมันยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเราเลยระหว่างเราไปไหนก็แล้วแต่ไปบินต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ปกติก็จะบินต่างจังหวัดบ่อยครั้งทุกปีอยู่แล้ววันบินก็มาโอเคเก็บกระเป๋าเป็นวันเสาร์ด้วยมั้ยทำงานเสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กลับบ้านแพ็คกระเป๋าให้เสร็จก็โอเคกินข้าวกินปลาประมาณเที่ยงคือกำหนดบินประมาณทุ่มหนึ่งประมาณบ่ายสามกว่าก็ถึงแอร์พอร์ตแล้วเพราะว่าเราต้องไปเช็คอินเพราะเรารู้ว่าไปเช็คอินต้องไปเช็คอินประมาณ3ชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะออกก็สายการบินที่เราบินมันต้องไปลงที่ประเทศหนึ่งก่อนในเอเชียนี่แหละแล้วก็ต่อเครื่องไปญี่ปุ่นพอไปถึงเกตก็ไปหาที่นั่งก็ไปนั่งชอบนั่งขอบชอบริมแบบระแนงก็มีคุณตาคุณยายนั่งอยู่ข้างๆเนาะเขาจะเรียกขึ้นเครื่องประมาณชั่วโมงนึงก็ชั่วโมงครึ่งก่อนขึ้นเครื่อง5:30ประมาณนั่นแหละก็ไม่เรียกสักทีไม่เรียกให้ขึ้นเครื่องก็เลยก็เอะใจนิดหน่อยก็แล้วแต่เขาก็คงมีปัญหาอะไรของเขาบอกว่าดีเลย์จนถึง2 ทุ่มก็นั่งรอต่อจ้ะนั่งรอก็มีเวลาก็คุยเนี่ยก็เลยเหลือบไปคุยกับคนข้างๆก็คุณตาคุณยายแหละ 1 hour later แต่ประเด็นคือเครื่องดีเลย์มาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ป้ายก็ขึ้นมาอีกว่าดีเลย์อีก3 ทุ่มครึ่งคราวนี้ถ้าที่จำได้ก็เป็นน่าจะประตูอะไรของเขาเนี่ยปิดไม่ได้แล้วนั่นแหละเราก็ไม่อยากขึ้นไปเนาะเขาก็ไม่อยากให้เราขึ้นไปมันก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องรอต่อไปคนบอกว่าแบบคนแบบทุกคนแบบว่าจ้องรอว่าเขาจะพูดอะไรหรือว่าเขาจะทำอะไรเงี้ยดีเลย์เครื่องดีเลย์ข
คราวนี้4 ทุ่ม 3 ชั่วโมง 45 นาทีที่เครื่องดีเลย์จากทุ่มหนึ่งที่เครื่องจะออก คือนี่มาตั้งแต่บ่าย 3 กว่า อยู่แอร์พอร์ตแบบตั้งแต่กลางวันจนนี้เย็น จะให้อยู่ถึงเที่ยงคืนเลยไหม พูดไม่ทันขาดค 45กิ้งกังขึ้นมาใหม่เครื่องดีเลย์เที่ยงคืนครึ่งจาก4 ทุ่ม 45เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน30 นาทีเที่ยงคืน30 นาทีและประเด็นคือเที่ยงคืน30 นาทีเราอะควรจะอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วในอีกไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าเราต้องไปต่อเครื่องใช่ไหมเราต้องไปต่อเครื่องอีกประเทศหนึ่ง cancel อยู่ที่แอร์พอร์ต1 คืน กลับเข้ามาในประเทศใหม่ ก็ต้องเข้าตม.ใหม่ ผ่านตม.แล้วต้องไปเอากระเป๋าด้วย ต้องไปเอากระเป๋าคืนที่โรงแรมอยู่ข้ามถนนไม่ต้องข้ามเลยเดินข้ามสะพานเอาเขาก็รับผิดชอบอะเนาะสายการบินเขาก็ต้องจ่ายอะไรทุกอย่างเขาก็มีโรงแรมให้ แต่กว่าจะได้เช็คอินก็ตี 1 ครึ่งแล้วมั้งตี 1 ครึ่งธรรมดานานมากถึงโรงแรมก็สะดวกสบายกันนะเพราะว่าเราอยู่โตเกียวแค่ไม่กี่คืนเพราะเราโตเกียวพอไปถึงประสบการณ์